เมื่อเราผ่านบทเรียนชีวิตมากขึ้นมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนรอบตัวเยอะแต่ขอแค่มีคนจริงใจที่อยู่เคียงข้างเราก็พอคนที่คอยให้กำลังใจเราและเป็นที่ปรึกษาดีๆให้กับเราในวันที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรคคนที่เห็นคุณค่าของเราในวันที่เราแทบจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยคนที่คอยส่งพลังบวกให้กับเราในวันที่เราเหนื่อยล้าและอ่อนแรงจงเลือกคนข้างๆให้ดีๆเพราะมันจะมีไม่กี่คนที่เขาจะจริงใจกับเราจริงๆจำไว้นะ